ครับผมสวัสดีครับผมจะแนะนำเพิ่มนะครับอยากให้ซาวนด์เสียงดนตรีมันออกมาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับให้ไปตั้งค่าตรงที่3จุดนะครับไปตรงที่ Setting นะครับแล้วไปที่โหมด Sound Font ช่องนี้นะครับแล้วช่องนี้ครับช่องตรงติ๊กเข้าไปตอนแรกเขาจะตั้งมาจากมาตรฐานก็คือ50 Default ก็คือประมาณมาตรฐานเขาตั้งมาแค่50นะครับให้เราเลื่อนลงข้างล่างนะให้ไปติ๊กตรงที่ 1,000 นะครับติ๊กถูกตรงนี้นะครับให้ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 1,000 อย่างนี้นะแล้วซาวเสียงมันจะชัดเจนแล้วก็สมจริงที่สุดครับครับก็ฝากเพิ่มเติมไว้ประมาณนี้ครับ